นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพาหุตัจจัญจะติปัญจะวินะโยจะสุขิคิโตสุภาสิตาจิยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมันติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาพรรณนาถึงเรื่องมงคลชีวิตกันที่6เป็นมงคลที่8แต่ว่าหัวข้อเทศน์ว่ามงคลชีวิตของเราจะมีมงคลติดตัวไปได้เราจะต้องสร้างถ้าเราไม่สร้างถ้าเราไม่ทำก็ติดตัวไปไม่ได้ดังนั้นมงคลแปลว่าความสวัสดีความเจริญรุ่งเรืองโดยใจความก็คือบุญกุศลนั่นเองดังนั้นมงคลจะมีแก่เราจะต้องสร้างมงคลวิธีที่จะสร้างมงคลนั้นพระพุทธเจ้าแสดงไว้แล้วเมื่อใจของเรามีมงคลก็ชื่อว่าใจของเรามีของดีติดตัวของเราไปทุกภพทุกชาติจึงได้ชื่อว่ามงคลชีวิตมงคลภาสิทธิ์ติดไว้ที่ฝาอันวันราคาวัฒนาจำเริญมงคลชีวิตติดไว้ติดตัวไม่ต้องกลัวทุกข์ยากลำบากอะไรจะติดตัวเราไปทุกภพทุกชาติเพราะว่าผู้มีมงคลก็คือคนมีบุญคนมีบุญก็คือคนมีความสุขพระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกมงคลมีอยู่38ประการมงคลที่1ที่2ที่3ก็เริ่มตั้งแต่ไม่คบคนพาลคบหาบัณฑิตที่ควรบูชิตตั้งจิตบูชาจิต3อย่างนี้มงคลหนักหนาทราบเถิดเทวาจงจำใส่ใจนี่เป็นมงคล38ประการแล้วเฉพาะวันนี้ก็จะเทศน์ถึงเรื่องมงคลชีวิตเป็นมงคลที่8มงคลชีวิตกันที่1ที่2ที่3ที่4ที่5จบไปแล้ว5กันได้7มงคลวันนี้เป็นกันที่6เป็นมงคลที่8อันจะได้เท่าไรก็แล้วแต่เวลาให้เวลาเทศน์50นาทีนี้บางทีอาจจะได้มงคลเดียวอาจจะได้ 2-3 มงคลรวมกันก็ได้แล้วแต่อธิบายมากหรือน้อยเฉพาะวันนี้มงคลที่8มงคลที่8นี่ว่าสิบปัญจหมายถึงศิลปะคำว่าศิลปะแปลว่าวิชาเช่นวิชาร้องเพลงรำปาฐกถาหรือแปลว่ากิริยาคือการกระทำต่างๆ64อย่างแปลว่าการศึกษาเช่นหัตถศึกษาพุทธิศึกษาจริยศึกษาพระศึกษาและการศึกษาเกี่ยวกับอาชีพต่างๆบรรดามีในโลกนี่คือว่าศิลปะหมายความกว้างคำว่าศิลปะนั้นโดยองค์ธรรมได้แก่ปัญญินทรีย์จิตสิกคือปัญญานั่นเองศิลปะนี่องค์ธรรมก็คือปัญญานะหมายถึงวิชาความรู้นี่ก็ได้แก่ปัญญานั่นเองศิลปะมีอยู่2อย่างคือศิลปะทางโลกศิลปะทางธรรมศิลปะทางโลกนั้นมีมากมายหลายอย่างจะยกมาสักมากเหมือนกันนะจะยกมาสัก25-26ข้อ1สูติการศึกษารู้เสียงสัตว์ร้องว่าดีหรือร้ายนี่เขาก็นิยมกันในสมัยก่อนโน้นประเทศอินเดียเขาศึกษาเสียงสัตว์ร้องอย่างนี้มันเป็นมงคลไม่เป็นมงคลนี่ก็เป็นศิลปะทางโลก2สัมมัตติหรือสุรมัตติรู้วิชากำเนิดเขาไม้ต้นไม้ชนิดนั้นเป็นยาต้นไม้ชนิดนี้เป็นพิษอันนี้เขารู้ภูเขาโลกนั้นมีธาตุมีแร่มีอะไรๆอย่างนี้เขาศึกษารู้กันหรือมีน้ำมันมีอะไรต่างๆนี่ก็เป็นศิลปะทางโลก3สังขยารู้วิชาคำนวณคือเลขใช้กันอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นวิชาคณิตอันนี้ก็เป็นวิชาคำนวณก็เป็นการศิลปะอย่างนั้นนะมันต้องคิดต้องเลขต้องบวกต้องเพราะเขาต้องทันจินทันไวโยคะนี่เป็นวิชาช่างเช่นช่างแก้วมณีช่างทองช่างไม้เป็นต้นนี่เรียกว่าโยคะก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนิติรู้กฎหมายไอ้พวกเนติบัณฑิตนี่แหละนิติศาสตร์นิติบัณฑิตอย่างนี้พวกนี้อย่างนี้ก็ใช่กฎหมายเรียนกฎหมายนิติแปลว่าระเบียบแปลว่ากฎหมายเป็นกฎหมาย
อย่างไรก็ตามที่มีสอนอยู่ในโลกนี้ก็เป็นศิลปะผู้ที่เป็นทนายความว่าความก็เรียนกฎหมายร่ำรวยเยอะ6วิเศษกะรู้ตำราเลี้ยงคนให้เป็นสิริมงคลตำราดูคนของเขามีคนมีลักษณะอย่างนั้นจะเป็นคนว่ายากสอนยากแต่นั้นเป็นคนว่าง่ายสอนง่ายคนมีลักษณะนั้นเป็นคนเจริญเขาดูกันเขารู้กันตลอดจนเยี่ยวมีลักษณะอย่างนั้นคนนั้นต้องเป็นนั้นเขารู้กันทางนั้นตำราดูคนตำราดูอะไรต่างๆเขามีในโลกเขามีแล้วคณิกะข้อที่7รู้นักสัตว์โลกหรือดาราศาสตร์พวกหมอดูนี่แหละหากินร่ำรวยให้ดูเก่งๆดูแม่นๆคนขึ้นเยอะอเมริกานี่พวกหมอดูไปพระหมอดูไปรวยกันทั้งนั้นแหละอันนี้เรียกว่าคณิกะรู้นักสัตว์โลกหรือรู้ดาราศาสตร์เอานี้ก่อนใช่คันทัพพะ8รู้การฟ้อนรำขับร้องดนตรีต่างๆก็เป็นศิลปะทั้งโลกหาอยู่ให้กินได้ข้อที่9ตีจิตชนะรู้วิชาแพทย์พวกแพทย์พวกหมออันนี้คงเข้าใจง่ายข้อ10ธนุรู้วิชายิงอาวุธอาวุธสมัยใหม่วิชายิงอาวุธเขาทำยังไงวิธียิงอาวุธทำกันยังไงอันนี้ก็ต้องเรียนโดยจะยิงปืนผาหน้าไม้ต่างๆพวกทหารนักรบต่างๆเขาต้องฝึกต้องเรียนจึงจะรู้ได้11ปุราณะรู้ภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์อันนี้เขาก็ต้องเรียนกันในหลักสูตร12อิติหาสะเป็นวิธีปรุงอาหารคนฝีมือดีๆเป็นคุกดีๆนี่ก็รวยทำข้าวประปาขายเช่นสอนแดงนี่ปรุงอาหารนี่คนกินเยอะรวยเหมือนกัน13โชติพยากรณ์พวกวิชาหมอโหรพยากรณ์โชคชะตารายดีแต่อันต้นมันเป็นวิชาดาราศาสตร์พวกนั้นดูดวงดาวดูฟ้าดูฝนดูนักสัตว์โลกแต่อันนี้เป็นหมอดูทำนายทายทักหมอดูนี่ก็รวย14มายารู้วิธีเล่นคนต่างๆตลอดจนมายาต่างๆเป็นมายาหญิงเป็นต้นก็ได้เขาเล่นคนเอาปลาอะไรมาเล่นให้คนดูก็ใช่หรือคนเล่นคนต่างๆปลูกต้นไม้มีนกพิราบมีผ้ามีอะไรถ้าเปลี่ยวออกมาต้นมะม่วงมีลูกแล้วเหล่านี้เป็นต้นเล่นคนก็เป็นมายาศาสตร์15เหตุรู้เหตุรู้ผลรู้ร้ายรู้ดี16วันตุรู้วิชาเลี้ยงโคกระบือวิธีหว่านพืชปลูกพืชเลี้ยงสัตว์เช่นแรกนาขวานเหล่านี้ก็เป็นวิชาศิลปะทั้งโลก17ยุทธะรู้วิธีรบทัพจับศึกทหารจะมาทางไหนตีวงล้อมยังไงอะไรรู้กันต้องศึกษา18ปาสันดะรู้โวหารโลกคือขนบธรรมเนียมต่างๆของชาวโลกเขาเรียกว่าจารีตประเพณีอะไรต่างๆก็ต้องรู้19ฉันทะฉันโทวิกิติรู้วิธีต่างๆปอนคงฉันนี่ก็เป็นโตยนักประพันธ์20หัตถสิกขารู้วิชาเย็บปักถักร้อยต่างๆ21นิรุตติรู้ภาษาต่างๆภาษาไทยภาษาบาลีภาษาอังกฤษสันสกฤตฝรั่งเศสเยอรมันเป็นต้นคนที่รู้มากก็ฉลาดมากในคงรู้เยอะเฉพาะอย่างยิ่งภาษาบาลีถ้าเรารู้ภาษาบาลีแปลพระคัมภีร์ออกสามารถจะรู้ธรรมะของพระเจ้าได้เยอะข้อที่22พุทธะรู้วิชาศาสนาต่างๆบรรดามีในโลกเช่นพุทธศาสนาหรือศาสนาคริสต์ศาสนารู้มากก็เป็นประโยชน์มาก23สิกขารู้สิกขา3คือรู้พระไตรปิฎกสิกขา3พระวินัยปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์ย่อให้สั้นคือศีลพระสูตร 21,000 พระธรรมขันธ์ย่อให้สั้นสมาธิพระอภิธรรม 42,000 พระธรรมขันธ์ย่อให้สั้นปัญญาการรู้อย่างนี้เรียกว่าสิกขา3นี้ก็ชื่อว่าเป็นการศึกษานี้อัตลักษณะรู้ลักษณะของช้างม้าวัวควายอันนี้ก็เป็นการศึกษาข้อที่25กิริยาวิธีรู้วิธีทำแปลกๆใหม่ๆคือมีหัวก้าวหน้าในทางวิชาชีพต่างๆซึ่งของเล็กเล็กนี่แหละประเดี๋ยวสารพัดที่เขาออกมาประเทศญี่ปุ่นรู้สารพัดอย่างมาขายให้เด็กคนไทยแล้วก็รู้วิธีทำรถทำลาต่างๆขายไปทั่วโลกอันนี้เรียกว่ากิริยาวิธีคือรู้วิธีทำแปลกๆวิธีหาเงินคนทำอะไรคนจะสนใจซื้อของเราข้อที่26โมกขสานะรู้จักทางนำตนและคนอื่นให้พ้นจากทุกข์หมายความว่าวิชาชีพอะไรดีที่จะให้เขามั่งคั่งสมบูรณ์ก็หาได้ทั้งนั้นอันนี้เป็นศิลปะได้แก่ความรู้ในทางคดีโลก
ซึ่งจะต้องหาเงินหาทองหาข้าวหาของมาเข้าสู่ประเทศชาติบ้านเมืองของตัวเองบ้างมาเลี้ยงตัวครอบครัวของตัวเองบ้างหรือว่าหาเงินหาปัจจัยสีนั่นเองส่วนศิลปะในทางธรรมมีอยู่9อย่างหนึ่งรักขินทริยสิปังรู้วิธีรักษาอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ได้แก่คนเป็นผู้มีศีลนั่นเองรักษาตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ให้ยินดียินร้ายในเวลาเห็นรูปต้องเสียงลมกลิ่นลิ้มรสเป็นต้นสำคัญอยู่วิธาในถ้าเราฟังง่ายๆคล้ายๆไม่สำคัญรู้จักวิธีรักษาอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายไอ้คนเราที่เสียคนก็เพราะเรานี่แหละดังตานี่ไม่รักษาไปดูหนังดูดูละครไปดึกดื่นเที่ยงคืนผู้หญิงไปก็ถูกเขาข่มขืนอนาจารถูกเขาตดฆ่าอนาจารถูกเขาแย่งเอาสมบัติถูกอะไรฆ่าตายอะไรมันก็มีโดยมากพวกเรื่องเหล่านี้เท่านั้นเพราะไม่รู้จักรักษาอินทรีย์นี่แหละตาถึงข่าวดูก็คนดูก็ต้องดูเป็นธรรมรักษามันก็เชื่อผู้เชื่อคนอะไรต่างๆได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอินทรีย์คือตาหูจมูกลิ้นกายนี่ใจที่คนเราสำคัญอยู่ตรงนี้ถ้ารักษาได้ก็แล้วก็ดีแต่รักษาไม่ได้ก็ไปตามอำนาจของกิเลสเหตุมันก็เกิดขึ้นมาตามภายหลังข้อที่สองสาธุกะสิตังรู้ประโยชน์ทั้งสามประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าประโยชน์อย่างยิ่งนี่เรียกว่าศิลปะทางศาสนาประโยชน์โลกนี้คืออะไรก็4อย่างประโยชน์โลกนี้ได้แก่ปัจจัย4เป็นตัวประโยชน์ทีนี้ตัวประโยชน์จะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยคุณธรรม4ข้อนั่นคือศิลปะได้แก่ความรู้1ขยันหา2ขยันเก็บรักษา3พบคนดีและ4รู้จักประหยัดเท่านี้แหละถ้าทุกคนมีเท่านี้ได้มันก็สบายใจแล้วขยันหาเมื่อขยันได้มาแล้วทำไมต้องขยันรักษาไม่ใช้หรือใช้แต่ใช้ให้เป็นพระพุทธเจ้าแสดงไว้ในพระไตรปิฎกถ้าเราหามาได้แล้วนึงเอามาเลี้ยงตัวบิดามารดาบุตรภรรยาบ่าวไพร่ให้เป็นศพเนี่ยไม่ใช่ไม่ให้ใช้2เอามาเลี้ยงเพื่อนฝูงให้เป็นศพ3บำบัดภัยที่เกิดแต่เหตุต่างๆ4ทำพรี5อย่างญาติพรีสงฆ์ญาติอติถิพรีต้อนรับแขกปุพเพตพรีทำบุญให้ผู้ตายเทวตาพรีทำบุญอุทิศให้เทวดาราชพรีถวายเป็นหลวงเสียค่าพระเสียขวัญเป็นต้นแล้วก็บริจาคทานในสมณธรรมผู้ประพฤติชอบแสดงวิธีไว้ไม่ใช่เอามาเฉยๆ1เราต้องขยันหา2เมื่อได้มาต้องรู้จักเก็บรักษา3ต้องคบคนดีคือการคบคนนี่สำคัญคบคนดีคบใจดีทำไมจึงต้องคบ2ชั้นคือถ้าใจเราดีแล้วใครจะมาชวนไปเล่นการพนันอะไรไปดื่มเหล้ามุสลาเขาไม่ไปจึงสำคัญอยู่ที่ใจหรือคนส่วนมากอดไม่ได้เพราะเพื่อนชวนบ้างอะไรบ้างเห็นคนหนึ่งมีรถแท็กซี่11คันเพื่อนชวนไปนั่งแล้วแต่ก่อนก็ไม่เคยไปตั้งหน้าตั้งตาก้มตาหาอยู่ให้กินจนรวยมีรถแท็กซี่11คันแต่เพื่อนเขาชวนไปนั่งแล้วดูเขาแข่งม้าอดไม่ได้นี่เห็นไหมพอตาไปเห็นเขาแต่ก่อนไม่ไปรถแท็กซี่11คันเละหมดเลยอีกคนหนึ่งอันนี้ตมาเคยใช้รถเขาบ่อยๆเขาเอารถมาจากอู่จำพรส่งแล้วเคยเช่าเขาไปเทศกับมหาเยี่ยนแต่ก่อนโน้นบ่อยๆคนนี้ทดไปแข่งม้าหนเดียวเหลือ3 เดือนจะหมดรถเตะเลยการพนันเตะม้าเตะเลยหมดเกลี้ยงทั้งตัวเลยจนกระทั่งตอนนี้ไม่มีรถแล้วแต่ก่อนมีรถส่วนตัวเยอะนี่เพราะฉะนั้นการคบคนไม่ดีก็ดีคบใจไม่ดีของตัวคือใจเล่นการพนันก็ดีมันวิบัติพระพุทธเจ้าจึงสอนสาธุกะสิตังให้รู้ประโยชน์3 1ต้องขยันหา2ต้องขันเก็บรักษา3รู้จักคบคนดี4รู้จักประหยัดเท่านี้มันก็สามีมากมีปัจจัย4อาหารก็รวมสมบูรณ์ไม่อดไม่อยากไม่ทุกข์ไม่ยากเครื่องนุ่งห่มก็มีใช้มีสอยบ้านก็เป็นของส่วนตัวแล้วอยู่ยาแก้ไขแพทย์หมอก็ไม่อดไม่อยากถ้าหากว่าเรามีไปแล้วสุขของกระหัตมันก็เกิดอัตถิสุขขังสุขเกิดเพราะความนี้เกิดเพราะความมีทรัพย์เกิดเพราะการจ่ายทรัพย์บริโภคเกิดเพราะการประกอบการงานที่ปราศจากโทษเกิดเพราะการไม่เป็นหนี้เป็นสินไขนั่นคือสุขของกระหัตผู้ของบ้านของเรือนนี่เป็นประโยชน์หนึ่งประโยชน์ข้างหน้าตายแล้วเหล่านี้ไปไม่ได้แต่ก็ต้องหาพระเจ้าจึงสอนประโยชน์โลกหน้าตายแล้วต้องการอะไรคนเราก็ต้องการ1เกิดพบใดให้เกิดดีหรือให้ร่ำให้เกิดพบใดให้ร่ำให้รวย2เกิดพบใดให้มียศถาบรรดาศักดิ์สูง3เกิดพบใดอย่าให้มีโรคเบียดเบียน
3เกิดพบใดขอให้เกิดสวรรค์ถ้าเกิดเป็นคนให้เก่งกว่าคนจะได้ยากเหลือเกินแต่จะได้ง่ายต้องมีเหตุ1มีศรัทธา2มีศีล3มีจาคะและ4มีปัญญาถ้ามีคุณธรรม4ข้อนี้ก็ถือว่าได้ประโยชน์โลกหน้าสมบูรณ์แล้วเหลือประโยชน์อย่างยิ่งคือทางปณิพพานก็ได้แก่วิปัสสนาเกิดเป็นคนก็ต้องให้ประโยชน์ทั้ง3ประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งชื่อว่าไม่เสียชาติเกิดมาตรงนดแท้แต่ได้แต่2ประโยชน์ก็ยังขาดไปนี่แหละสาธุกะจิตตังรู้ประโยชน์3ในทางคดีธรรมละท่านหมายอย่างนี้ข้อที่3นาภาษาโกวิทะจิตตังฉลาดในภาษาต่างๆเช่นภาษาบาลีสันสกฤตเป็นต้นแต่พระอย่างยิ่งปัจจุบันนี้ทางโลกเขาต้องการภาษาอังกฤษแต่พระเราภาษาบาลีถือว่าเป็นสำคัญเพราะเป็นกุญแจไขตู้พระไตรปิฎกจะได้รู้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าต้องแปลบาลีออกจึงจะได้ผลดีแต่แปลไม่ออกมันก็ไม่ดีทีนี้ต่อไปข้อที่4ธรรมรัตตสิปังยินดีในธรรมะธิรัตตะในที่นี้ในแก่การยินดีในธรรมะธรรมรัตตสิปังยินดีในธรรมะในที่นี้ได้แก่นาภกรณธรรม10ประการเรียกว่าคนเราต้องหาที่พึ่งต้องมีที่พึ่งนัตถิเมสรณังอัญญังพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐเลิศเจริญที่พึ่งอื่นของเราไม่มีธัมโมเมสรณังวรังพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐเลิศเจริญที่พึ่งอื่นของเราไม่มีสังโฆเมสรณังวรังพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐเลิศเจริญที่พึ่งอื่นของเราไม่มีเพราะฉะนั้นต้องหาที่พึ่งพระพุทธเจ้าสอนให้คนหาที่พึ่งในทางศาสนาธรรมะทีปะตาภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงมีธรรมเป็นที่พึ่งธรรมะสรณะมีธรรมเป็นแต่ละเล็กอัตถทีตามีตนเป็นในพึ่งแต่ละเล็กก็หมายถึงให้มีสติปัฏฐาน4เป็นในพึ่งนั่นแหละโดยส่วนใหญ่แต่ในที่นี้จึงอธิบายขยายความว่าศีลคนเป็นคนมีศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อยนี้ก็เป็นที่พึ่งเบื้องต้นอาทิศีลังปฏิทาจะกัลยาณันจะมาตุกังสมุขังสัพพธรรมานังตัตมาศีลังวิโสทโยศีลเป็นที่พึ่งเบื้องต้นเป็นแม่ของคนงามคนดีทั้งหลายอาทิศีลังปฏิทาจะศีลเป็นที่พึ่งเบื้องต้นกัลยาณันจะมาตุกังเป็นแม่ของคนงามคนดีทั้งหลายสมุขังสัพพธรรมานังเป็นประมุขประธานของธรรมะทุกสิ่งทุกประการตัตมาศีลังวิโสทโยเพราะฉะนั้นทุกคนควรรักษาศีลให้ดีอันนี้ก็แสดงถึงว่าศีลนี่เป็นที่พึ่งนี่แหละเรียกว่าธรรมรัตตะยินดีในธรรมะก็เป็นศิลปะอีกอันหนึ่ง2พหุปัจจะความเป็นพหุสูตรซึ่งเป็นมงคลที่7ดังที่บรรยายมาแล้วก็เป็นที่พึ่งอีกอันหนึ่ง3กัลยาณมิตรตานี่ก็บรรยายมาแล้วคนเป็นคนมีเพื่อนดีไม่คบคนเที่ยวนี้แหละที่จะให้คนไม่รั่วไม่ไหลเงินทองมั่งคั่งสมบูรณ์ก็เพราะคุณธรรมข้อนี้ด้วยข้อที่4โสวัจจตาความเป็นผู้ว่านอนสอนง่ายลูกว่ายากสอนยากพ่อแม่ก็เดือดร้อนลูกว่านอนสอนง่ายพ่อแม่ก็สบายใจเพราะฉะนั้นความเป็นคนว่านอนสอนง่ายนี่เป็นมงคลแห่งชีวิตข้อที่5ทักขตาความเป็นคนขยันอันนี้สำคัญมากความขยันทำคนให้เป็นคนความขยันทำคนให้ดีกว่าคนความขยันทำคนให้เด่นกว่าคนความขยันทำคนให้เลิศกว่าคนความขยันทำคนให้ประเสริฐกว่าคนความขยันทำคนให้สูงกว่าคนแน่เหลือเกินความขยันเนี่ยขยันเรียนก็ต้องรู้ขยันดูก็ต้องเห็นขยันทำก็ต้องเป็นเพราะฉะนั้นเวลาเรียนจริงๆคนที่ตั้งใจเรียนจะให้ช้าไปเลยจบเอาแต่อยู่ในทางธรรมก็เท่าก็ได้ประโยค9แล้วนะเดี๋ยวก็เป็นเจ้าฟ้าเจ้าคุณแล้วเดี๋ยวก็ทำจิตศาสนาเก่งถ้าขยันมันก็ไปได้ทั้งนั้นอยู่ทั้งโลกก่อนนี้คนที่ขยันเรียนไปเดี๋ยวสอบชิงทุนได้เป็นปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเป็นด็อกเตอร์เป็นศาสตราขึ้นมาแล้วเพราะความขยันทั้งนั้นโบราณท่านจึงสอนไว้ว่าให้ขยันมันก่อเป็นข้อต้นจิตของคนทุกกระเบียดไม่เกียจค้านจะเล่าเรียนเพียรจำเล็ดทำงานประมาณไม่สำเร็จเทจะดีไม่บนอดถอดทุละเลิกพระทิ้งไว้จนจริงเกิดเป็นคนทนไม่ไหวหรือบ่นไปไหนอย่างต่างกันเพราะกันบ่นผลยิ่งทำให้สำร้ายต้องรู้จักเบี่ยงเบนอารมณ์ให้คมสันนึกถึงคุณค่าของคนพ้นอนันต์เพราะคนนั้นเกิดมาราคามีอย่างนี้เรียกว่าหัดให้เป็นคนขยันชนที่น้อยสอยสักอักทานเพราะเกียรติค้านเขาจิตไม่จิตท้าไม่ฝึกหัดดัดแปลงแต่งปัญญาขาดวิชาขาดทรัพย์อักขังวิทย์นี่ถ้าขี้เกียจโทษมันก็เป็นอย่างนี้
ตรงกันข้ามที่สูงสักดิ์อัคฐานสถานชื่อเพราะเหตุถือความขยันมั่นในจิตรู้จักทางสร้างตนและค้นคิดจึงเลยสับมิตรวิชาสง่าพร้อมถ้าคนขยันเรียนก็ตามการเรียนเพียรยิ่งแล้วเกิดความรู้เกิดจิตการตามเพราะรู้การจิตผิดผลนามคือทรัพย์สมบัตินางทรัพย์ช่วยอำนวยกู้ก่อให้สุขเกษมนะถ้าการเรียนดีจบมาดีงานมาก็ดีเงินมาก็ตามมาสุขมาก็ตามมาเลยถ้าถูกทางเป็นอย่างนี้นะดังนั้นที่พึ่งนี่ก็ชื่อว่าเป็นศิลปะในทางธรรมธรรมรัตสิปังศิลปะคือยินดีในธรรมะตั้งแต่นาถกรณาสิบศีลความเป็นปหุโสตมีเพื่อนเป็นคนดีว่านอนฝันง่ายขยันแล้วก็ใครต่อธรรมะธรรมกามตานี่ก็เป็นศิลปะอันหนึ่งธรรมะเทศีปราภโวคนเกลียดธรรมะเป็นคนเสื่อมธรรมะกามโมภวังหุติคนไข่ธรรมะนี่เป็นคนเจริญทางนั้นไม่มีความเสื่อมหรอกและข้อที่7วิริยะความเพียรนี่ก็เป็นเหตุหนึ่งให้บุคคลมีศิลปะขอให้เพียรเถอะวิริยนันทุกขมัจเจติคนพ้นทุกข์ได้ก็เพราะเพียรอุทธัตตาวินตติทนังคนขยันหาเงินได้ก็เพราะเพียรวายมีเทวะปุริโสยาวะอัตถสนิปทาเกิดมาเป็นคนจะต้องพยายามร่ำไปจนผลประโยชน์จะสำเร็จเพียรทางนั้นข้อที่8สันโดษยินดีพอใจในของตนยินดีพอใจในของที่ตนมีและมีใจคอหนักแน่นไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรมทั้ง8ข้อที่9สติความระลึกได้มีอยู่3ชั้นสติขั้นต้นสติขั้นกลางสติขั้นสูงความระลึกได้ขั้นต้นได้แก่ความระลึกได้ของบุคคลธรรมดาคือระลึกได้ตอนทำก่อนพูดก่อนคิดเช่นระลึกว่าวันนี้เราจะไปทำงานเราจะไปงานศพเราจะไปฟังเทศน์เป็นต้นความระลึกได้ขั้นกลางในแก่ความระลึกในขณะที่กำลังไหว้พระสวดมนต์เจริญพระมถกรรมฐานเป็นต้นความระลึกได้ขั้นสูงได้แก่ระลึกในสติปัฏฐาน4โดยใจความก็คือความระลึกของผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานนั่นเองข้อที่10ก็คือปัญญารอบรู้ในกองสังขารตามความเป็นจริงอย่างนี้ก็เรียกว่าศิลปะธรรมรัตสิปังเป็นศิลปะคือยินดีในธรรมะนะข้อที่1ศิลปะทางธรรมมี9 1ความรู้จักรักษาอินทรีย์6ตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง2ความรู้จักประโยชน์3ก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง4ความฉลาดในภาษาต่างๆเป็นภาษาบาลีสันสกฤตอังกฤษเป็นต้นก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง4ความยินดีในธรรมะก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งธรรมะในที่นี้ได้แก่นาถกรธรรม10มีศีลเป็นพหุโสตมีเพื่อนดีเป็นผู้ว่างง่ายเป็นคนขยันเป็นคนให้ธรรมะมีความเพียรมีจักสันโดษและก็มีปัญญานี่ก็เป็นศิลปะขยายออกไปอีกข้อที่5สุขาเปขาสิตตักคือศิลปะมีศิลปะคือการศึกษาโดยมุ่งต่อความสุข7ประการนั่นสำคัญมากนะ1มนุษย์สุขขังสุขของมนุษย์ทำอย่างไรศึกษาอย่างไรปฏิบัติอย่างไรจึงจะได้ความสุขของมนุษย์สุขของมนุษย์มีกี่อย่าง2ทิพย์สุขขังสุขทิพย์ทำอะไรจะได้สุขในเทวดา3ฌานสุขขังสุขในฌานทำอะไรจะได้สุขในฌาน4สุขในวิปัสสนา5สุขในมรรค4 6สุขในผล4 7สุขคือนิพพานอันนี้เรียกว่าเป็นศิลปะทางนั้นเป็นข้อที่5ข้อที่6นานาสิปะวิสาระทะสิปังศึกษาศิลปะคือความชำนาญในวิชาการต่างๆและข้อที่7กุละศีลสิปังศึกษาในความเป็นผู้มีตระกูลผู้ดีคือตระกูลที่มีศีลธรรมมีวัฒนธรรมอันดีงามตระกูลของพระพุทธเจ้าของเราถือศีล10นะนั่นแหละตระกูลผู้ดีต่างๆก็คือตระกูลมีศีลมีธรรมข้อที่8ทีตสิปังศึกษาในหิริโอตตัปปะซึ่งเป็นต้นเหตุให้เกิดศีลป้องกันภัยเวรป้องกันอบายภูมินี้ก็เป็นศิลปะในทางธรรมข้อที่9พุทธสิปังศึกษาให้รู้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้ง3ปิฎกภาคปริยัติภาคปฏิบัติภาคปฏิเวทนี้ก็เป็นการเรียกว่าศิลปะในทางธรรมเมื่อคนมีศิลปะในทางธรรมแล้วก็เป็นพหุสุขคือทำคนให้เป็นคนทำคนให้ดีกว่าคนทำคนให้เด่นกว่าคนทำคนให้เลิศกว่าคน
ทำคนให้ประเสริฐกว่าคนทำคนให้สูงกว่าคนทำคนให้เลี้ยงคนได้ทำคนให้ฉลาดเฉียบแหลมทำคนให้ร่ำรวยมั่งคั่งสมบูรณ์ทำคนให้รับความสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าทำคนให้เป็นพระทำโลกให้เจริญทั้งด้านวัตถุและด้านนามธรรมตัวอย่างประกอบอธิบายในเรื่องนี้คือเรื่องพระอานนท์เถระเจ้าสมัยหนึ่งพระภูมิภาคเจ้าเสด็จจาริกไปในทักษิณาคีรีทอดพระเนตรเห็นคันนาของชาวมคธตัดกับพระอานนท์ว่าอานนท์เธอสามารถจะตัดจีวรให้มีรูปร่างอย่างคันนาชาวมคธนี่ได้ไหมท่านพระอานนท์ทูลรับว่าข้าพระองค์สามารถตัดได้พระพุทธเจ้าค่ะเมื่อไปถึงเมืองราชคฤห์แล้วท่านจึงได้ตัดจีวรเป็นตัวอย่างถวายแด่พระภูมิภาคเจ้าพระองค์ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายมาประชุมกันตรัสยกย่องสรรเสริญพระอานนท์ว่าเป็นบัณฑิตเป็นผู้มีปัญญามากรู้ความหมายแห่งภาษิตที่พระพุทธองค์ตรัสย่อๆโดยพิสดารเป็นต้นจีวรซึ่งมีลักษณะเป็นตาดุจคันนาชาวมคธจึงปรากฏมาถึงพวกเราจนกระทั่งยุคปัจจุบันนี้เรื่องนี้ที่เห็นว่าความเป็นผู้มีศิลปะจึงเป็นมงคลอันสูงสุดในทางพระพุทธศาสนาเรื่องนายช่างแก้วมณีกับนางหนูในเมืองพาราณสีเศรษฐีคนหนึ่งฝังทรัพย์ไว้เป็นจำนวนมากภรรยาของเศรษฐีนั้นมีความห่วงใยในทรัพย์สมบัติที่ฝังไว้นั้นขันตายจึงได้ไปเกิดเป็นหนูเฝ้าทรัพย์ต่อมามีนายช่างแก้วมณีคนหนึ่งได้ไปทุบก้อนหินหาแก้วมณีทุกวันนางหนูได้เห็นบ่อยๆก็เกิดความพอใจได้คาบเงินออกมาให้นายช่างแก้วมณีทุกวันนายช่างแก้วมณีก็ซื้อเนื้อมาให้แก่นางหนูเป็นประจำเช่นกันนายช่างแก้วมณีได้เงินทองเป็นจำนวนมากก็เพราะตนเป็นผู้ฉลาดมีศิลปะดังกล่าวมาแล้วเพราะฉะนั้นศิลปะจึงเป็นมงคลอันสูงสุดประการหนึ่งเรื่องถวายเสือลำแพนแก่พระสิทธัตถะในอดีตการปีวรนครมีนายช่างเสือลำแพนคนหนึ่งในมีจิตศรัทธาถวายเสือลำแพนแด่พระพุทธเจ้านามว่าสิทธัตถะตายจากชาตินั้นได้ไปเกิดในสุคติครั้นถึงศาสนาแห่งพระพุทธเจ้าของเราได้มาเกิดในตระกูลหนึ่งออกบวชในพระพุทธศาสนาเจริญวิปัสสนาจนได้เป็นพระอรหันต์นี้ก็เพราะจะมีศิลปะเรื่องช่างสารนายช่างสารคนหนึ่งพร้อมกับลูกชายอาศัยอยู่ในเมืองพาราณสีพบพระปัจเจกพุทธเจ้านิมนต์ไปบ้านถวายภัตตาหารสร้างบรรณศาลาถวายสร้างที่เดินจงกรมถวายนิมนต์ท่านอยู่จำพรรษา3 เดือนออกพรรษาภาวนาแล้วถวายไตรจีวรแก่ท่านในปีต่อมาก็ได้ทำบุญทำทานอยู่ไม่ได้ขาดเช่นเดียวกันครั้นแต่กายทำลายขันได้ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงในพ่อและลูกนั้นพ่อได้ดำรงอยู่ในสวรรค์ส่วนลูกชายได้จุติลงมาเกิดในเมืองมิถิลาวิเทหรัฐเป็นพระราชโอรสของพระราชามีพระนามว่าพระเจ้ามหาปนาทะได้ครองราชสมบัติแทนพระราชบิดาสืบมาเป็นผู้มีพระฤทัยพอใจทำมหากุศลมีทานเป็นต้นสวรรคตแล้วไปเกิดในเทวโลกเกิดตีจากเทวโลกมาเกิดเป็นบุตรของพัทยเศรษฐีในพัทยนครมีนามว่าพัทธิกุมารได้บำเพ็ญมหาทานมิได้ขาดอาราธนาพระบรมศาสดาพร้อมทั้งภิกษุสงฆ์มารับภัตตาหารไม่ช้าไม่นานก็ได้เข้าไปเฝ้าพระศาสดาจารย์ฟังพระธรรมเทศนาบรรหารเจริญวิปัสสนากรรมฐานจนได้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้วตามพระองค์ไปสู่วิหารขอบรรพชาโอสมบทปรากฏที่ว่าพัทธิเถระองค์นี้แหละพัทธิเถระองค์นี้เวลาท่านไปนั่งกรรมฐานแล้วท่านเปล่งวาจาอโหสุขังสุขจริงหนอสุขจริงหนอจนกระทั่งพระไปฟ้องพระพุทธเจ้าพระองค์เรียกไปตรัสถามว่าเพราะอะไรจึงเปล่งวาจาเช่นนั้นท่านได้กราบทูลว่าเพราะข้าพระองค์เวลาเป็นพระเจ้าแผ่นดินอยู่มีทหารมีตำรวจแวดล้อมแต่ก็ไม่มีคนสุขกลัวเขาจะมาแย่งเอาราชสมบัติบ้างแต่ขั้นมาปฏิบัติกรรมฐานบวชแล้วมีผ้า3 ผืนบาทไปเดียวอยู่ที่นั้นก็มีความสุขคนสบายพระพุทธเจ้าค่ะแม่เรื่องบุรุษเปรี้ยวดีดกรวดในเมืองพาราณสีมีบุรุษเปรี้ยวคนหนึ่งเป็นผู้ฉลาดในศิลปะดีดกรวดสามารถดีดกรวดไปในที่ใบไทรเป็นรูปช้างรูปม้าเป็นต้นหน่อย
เป็นที่พอใจของพวกเด็กๆเป็นนั้นมากวันหนึ่งพระราชาเสด็จไปสู่พระราชอุทยานในทอดพระเนตรเห็นรูปสัตว์ต่างๆเหล่านั้นจึงรับสั่งให้เรียกบุรุษเปรี้ยมาเฝ้าแล้วให้ดีดที่แพะเข้าปากปุโรหิตผู้พูดมากคนหนึ่งจนหายพูดมากเป็นที่พอพระทัยมากถึงกับพระราชทานรางวัลให้เป็นอย่างดีคือบ้าน4 หลังอยู่ในทิศทั้ง4สามารถเก็บค่าเช่าได้ตั้งหลายแสนบุรุษเปรี้ยนั้นได้รับความสุขมีบ้านอยู่มีเงินทองข้าวของมากมายได้รับความสะดวกสบายก็เพราะตนมีศิลปะดังนั้นศิลปะจึงเป็นมงคลสูงสุดประการหนึ่งทั้ง5เรื่องนี้ก็พอชี้เห็นได้เป็นอย่างดีแล้วว่าศิลปะคือความรู้ในวิชาชีพต่างๆนั้นแม้เพียงอย่างเดียวแต่ให้เชี่ยวชาญเถิดคงเกิดผลเป็นอุดมมงคลได้อย่างแน่นอนดังอุทาหรณ์ที่ได้บรรยายมาแล้วข้างต้นนั้นเข้าในหลักที่ว่าอันความรู้กระจ่างถึงอย่างเดียวแต่เชี่ยวทำเคยเป็นกฎบททางนี้ท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายการแสดงพระธรรมเทศนานี้ก็ยังไม่จบหรอกแต่ว่าเฉพาะมงคลนี่จบแล้วทีนี้มงคลที่9ที่เนี่ยเรื่องวินัยนี่แปลว่ามีในต่างๆหมายความว่ามีจำนวนมากก็ใส่แก่ศีล5ศีล8ศีล10 207นี่มงคลที่9นะมีในพิเศษหมายความว่าละเอียดสุขุมคำจุลภาพสินมารยาทต่างๆมารยาทในการเข้าสังคมมารยาทในการฉันในการรับประทานเข้าห้องน้ำนอนพูดเดินตามถนนหนทางเป็นต้นตลอดจนมีบทบัญญัติและอนุบัญญัติเกี่ยวกับสิกขาบทต่างๆเป็นตัวอย่างและแปลว่าวินัยนี่แปลว่าฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจให้ห่างไกลจากความชั่วทั้งหยาบทั้งกลางทั้งละเอียดวินัยมี2อย่างคือวินัยของฆราวาสเรียกว่าอาณาวินัยของพระเรียกว่าอนาคาริยวินัยนะอาคาริยวินัยวินัยของคนไม่ครองเรือนกับครองเรือนอนาคาริยวินัยวินัยของผู้ไม่ครองเรือนคือวินัยของสมณเณรภิกษุได้แก่ศีล10 207แต่ในมงคลนี้ท่านหมายเอาปาริสุทธิศีล4มีความสำรวมในพระปฏิโมกข์เว้นข้อที่พระพุทธเจ้าห้ามทำตามข้อที่พระองค์ทรงอนุญาตสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจข้อนี้สำคัญต้องนี้ต้องสำเร็จด้วยการอธิษฐานคืออธิษฐานว่าข้าพเจ้าจะไม่ทำอย่างนั้นอีกต่อไปแล้วสำรวมระวังไว้ให้ดีมีให้ศีลขาดตามที่ตนตั้งใจไว้เรียกว่าสังวรสุทธิเรียกว่ารู้สึกด้วยความสำรวมแล้วก็มีอาชีวะบริสุทธิมีความเป็นอยู่อันบริสุทธิ์ได้แก่หมดจดด้วยกันแสวงหาปัจจัย4เครื่องนุ่งห่มที่อยู่ที่จะแก้ไขด้วยความบริสุทธิ์ใจแล้วพิจารณาปัจจัย4นี่เรียกว่าปัจเจเวกนสุทธินี่ก็เป็นวินัยทางนั้นแล้วปาติโมกขสังวรปาติแปลว่ารักษาคือรักษาผู้ปฏิบัติไม่ตกไปในคือชั่วโมกขะแปลว่าพ้นยังผู้ปฏิบัติตามภายในให้พ้นจากอบายภูมิทั้ง4สังวรกับระมัดระวังยินทรีย์สังวรก็ว่าแล้วสังรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ว่าคนสำรวมนั้นยังมีอยู่อีก5นะ1ศีลสังวรสำรวมด้วยศีลคนมีศีลก็ถือว่าเป็นคนสำรวมแล้วจะเป็นศีล5ศีล8ศีล10 107ก็ถือว่าศีลสังวรทั้งนั้น2ขันติสังวรสำรวมด้วยความอดทนทนลำบากทนกราบกรทนจิตใจนี้ก็เป็นสังวรนะถึงข่าวเจ็บไข้ได้ป่วยเราอดทนนี่ก็เป็นสังวรและถึงข่าวทำการทำงานเหน็ดเหนื่อยอดทนถึงถูกเขาด่าเขาว่าอดทนอันนี้เป็นขันติสังวรทั้งนั้นวิริยะสังวรสำรวมด้วยความเพียรได้แก่สัมมาประธานความเพียร4เพียรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในสันดานเพียรรักษาเพียรต่อละบาปที่เกิดแล้วให้เสื่อมไปเพียรบำเพ็ญกุศลให้เกิดขึ้นในตนเพียรรักษาคนดีของตนไว้มันเจริญยิ่งเงินไปอีกอันนี้เป็นความเพียรอันสำคัญได้แก่ความเพียรของผู้เจริญกรรมฐานนั่นเองเรียกว่าวิริยะสังวรสติสังวรสำรวมด้วยสติขั้นต้นขั้นกลางขั้นสูงญาติโยมจะขับรถขับราระวังไม่ประมาทขับรถประมาทที่ขาดทีวีสมมติต้องขับรถระวังดีทีวีไม่อนาถจะออกจากบ้านจากช่องไม่ลืมดับฟืนดับไฟไม่ลืมปิดพัดลมจะข้ามถนนทางเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้ดีเหล่านี้ก็เป็นสติขั้นต้นสติขั้นกลางก็ได้แก่โยมเจริญสมถะไหว้พระสวดมนต์สติขั้นสูงก็เจริญวิปัสสนาอันนี้เรียกว่าสติสังวรก็เป็นวินัยทั้งนั้นญาณสังวรสำรวมด้วยความรู้ได้แก่ปัญญาทั้ง3สุตตมยปัญญาจินตาภาวนานอกจากนี้สังวรยังมีอีก10
หนึ่งสุภรตาคนเป็นคนเลี้ยงง่ายลูกว่าง่ายสอนง่ายก็ถือว่าลูกมีความสังวรแล้วสุโปสตาคนเป็นคนบำรุงง่ายไม่ให้เขาปฏิบัติอุปถากลำบากลูกก็ให้พ่อแม่ไม่ต้องรู้ที่จุกจิกนักและอภิชตาคนเป็นคนไม่มักมากรู้จักพอหรือไม่ทะเยอทะยานคนขอบเขตแล้วก็ไม่นิตตัณหาไม่มีตัณหาโลภโมโทสันจนขอบเขตสันลิขตาขัดเกลากิเลสขันกลางขันหยาบขันละเอียดสันตุทิตาคนเป็นผู้ยินดีตามมีตามได้พุทโธเป็นผู้กำจัดกิเลสปาสาธิโกมีมารยาทสุภาพเรียบร้อยน่าเลื่อมใสอัปปัจจโยไม่สังสมกิเลสอิริยาลัมโพปาลบความเพียรเหล่านี้ก็เป็นความสังวรทั้งนั้นมีเยอะส่วนอาชีพอันบริสุทธิ์อาชีพอันบริสุทธิ์ท่านก็จำแนกไว้มากอาชีวะนี่หมายแปลว่าเป็นอยู่คือเป็นอยู่อย่างประเสริฐเพราะอำนาจแห่งศีลสมาธิปัญญาอาชีวะบริสุทธิบริสุทธิ์โดยรอบมีกายวาจาใจสะอาดความบริสุทธิ์นั้นมีสี่เทศนาสุทธิบริสุทธิ์ด้วยการเทศนาเช่นแสดงด้วยการเทศนาเช่นแสดงอาบัติแสดงธรรมะสังวรสุทธิบริสุทธิ์ด้วยความสำรวมทั้งห้าอย่างปาริยิสุทธิบริสุทธิ์ด้วยการแสวงหาปัจเจเวคขณสุทธิบริสุทธิ์ด้วยการพิจารณาส่วนปัจจัยตัวเครื่องอาศัยอย่างชีวิตเทศเป็นไปนั้นก็ใช่เรานี่คือว่าการพิจารณาก็เป็นวินัยทั้งนั้นพิจารณาอาหารทุกอย่างเครื่องนุ่งห่มทุกอย่างที่อยู่ใช้ยาแก้ไขไม่ใช่ใช้ไปด้วยความประมาทให้พิจารณาซะก่อนองค์ธรรมก็ได้แก่ปัญญาจิตสิกนั่นแหละทีนี้การพิจารณามีสองอนุปัจจเวกมหาปัจจเวกอนุปัจจเวกการพิจารณาเนืองๆพิจารณาตามลำดับเช่นพิจารณาน้อยๆสังคณิกาปัจจเวกพิจารณาปัจจัยสี่ดังพระท่านพิจารณาปัจจเวกทั้งสี่ในขณะที่ท่านใช้สอยธาตุปัจจเวกแต่แก่พิจารณาปัจจัยสี่โดยความเป็นธาตุเป็นของปฏิกูลไม่ให้ประมาทมัวเมาจติตปัจเจกพิจารณาปัจจัยสี่ที่ล่วงมาแล้วในวันนั้นโดยมากพิจารณาก่อนเข้านอนมหาปัจจเวกก็ได้แก่การพิจารณาใหญ่พิจารณาอย่างละเอียดละออได้แก่การพิจารณาของผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐานตามในแห่งสัพพัญญะนี้เรียกว่ามหาปัจจเวกพิจารณาใหญ่ได้แก่ผู้เจริญกรรมฐานทีนี้ส่วนอาคารยวินัยของคนครองเรือนได้แก่อุบาสกอุบาสิกาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคฤหัสถ์หรือคฤหัสถ์ผู้ครองเรือนนั่นเองต้องมีวินัยคือมีระเบียบของหมู่สำหรับรักษากายวาจาให้เรียบร้อยจะได้รับความสงบความสุขอย่างถูกต้องตามทำนองของธรรมอาคารยวินัยก็ได้แก่ศีลห้ากุศลก็บทเสียศีลห้าก็รู้กันแล้วกุศลบทสิบกายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกุศลกรรมบทสิบก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดประเวณีไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่โลภจากใดของเขาไม่พยาบาทจองให้เขาไม่เห็นผิดจากคำนองของธรรมอย่างนี้เรียกว่าเป็นวินัยของคฤหัสถ์ได้แก่ศีลห้านอกจากนี้ถ้าจะว่าโดยละเอียดแล้ววินัยก็ควรจะศึกษาให้รู้จักโทษของคนประพฤติถูกวินัยก็ให้ผลดีแต่ประพฤติผิดวินัยก็ให้โทษเอายกตัวอย่างคนประพฤติผิดวินัยก่อนเป็นอย่างไรยกตัวอย่างผู้ที่ประพฤติผิดวินัยมีผู้ชายคนนั้นไปได้นกดูออกมาแล้วก็เอาน้ำมันกัดราดขนปีกขีดไม่ขีดไฟใส่นกเราปล่อยให้มันบินขึ้นฟ้ากับคือปีน้ำมันมันก็มีไฟก็ลิงลุกยิงบินถ้าเราก็ยิงไหม้มันก็ตกลงมาตายเพราะละชอบใจนี่บาปหนักนะผิดวินัยนะไม่เท่าไรผู้ชายคนนั้นเป็นครูใหญ่โรงเรียนด้วยก็จุดตะเกียงเจ้าพายุมันก็เกิดระเบิดน้ำมันก็ชอกไปถูกเสื้อถูกผ้าไฟไหม้ตายทรมานเหมือนนกมีพระอีกองค์หนึ่งเมื่อพ.ศ. 2500โยมถวายสลากพัดเดือน10 เพ็ญเป็นปลาย่างในดูนั้นนาได้ทำดีปลาก็เยอะโยมเขาก็ติ้งปลาช้อนโตๆมาถวายท่านเก็บไว้ไม่ดีแมวไปกินโกรธให้แมวเอาเชือกผูกคอแมวมันดิ้นตายเลยนั่งดูหัวเราะชอบใจเอาเชือกผูกคอแมวอันนั้นมันกัดราดนะไม่ขีดไฟขีดใส่นะโอ้โหแมวมันดิ้นตายหัวเราะชอบใจเดือนเดียวเท่านั้นแหละท่านจะทำดินประสิว
เกิดไฟลุกขึ้นมาไหม้สบงจีวรเล็บเลือดแต่ตัวลั่นจั่นระดมแพทย์หานายฉีดยาแตกยุ่มเหมือนตาน้อยหนาตายทรมานยิ่งกว่าแมวอย่างนี้ผิดที่ไหนให้เห็นโทษอยู่อย่างนี้แหละมีวันหนึ่งลูกไปเอาปืนยิงอีเห็นมาแล้วฆ่าอีเห็นมานี่ผิดปาณาติบาตผิดศีล5ข้อที่1แต่แล้วเอาเหล้ามากินกับเพื่อนผิดศีลข้อที่5สุรามีระยะดื่มเหล้าไปกินแกงอีเห็นไปคุยเพลินไปพ่อมาเชิญพ่อทานเหล้ากับแกงอีเห็นพ่อจะทานน้ำพริกโกรธให้พ่อวิ่งไล่เอามีดแทงพ่อก็วิ่งไปลูกไปโดนสะดุดมีดเสียบท้องไหลใจไหลตายนี่ผิดที่ไหนใช่ไหมพ่อของตัวจะไม่กินเหล้าพอไม่กินก็โกรธให้พ่อนี่ยังจะไล่ฆ่ามันเมาเหล้าเลยหมดพ่อแม่ก็ไม่รู้ก็ตายปัจจุบันทันด่วนยังไม่ได้ฆ่าพ่อเลยมันบาปกำแรงขนาดนี้นะคนที่ทำบาปได้บาดไวก็เพราะจิตนามันกล้าให้ผลชาตินี้นี่แหละตัวอย่างที่นี่คนที่ได้ประพฤติถูกต้องวินัยก็อยู่เย็นเป็นสุขมีคนหนึ่งเป็นนายทหารแต่ก่อนไม่เชื่อวินัยพระพูดคนบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติพอสินไม่เชื่อได้เงินมาก็กินเหล้ามุสลามดบ้านจะอยู่ก็ไม่มีขั้นต่อมาลองเชื่อพระดูสิ5 ปีเท่านั้นแหละมีเงินตั้ง200,000แต่ก่อนมี 2,000 บาทเท่านั้นไม่เชื่อพระมี 2,000 บาทพอเชื่อแล้วรักษาศีล5ตลอดเลย5 ปีเก็บเงินได้200,000ซื้อที่ปลูกบ้านเดี๋ยวนี้มีรถเวลาสบายแล้วเดี๋ยวนี้ก็เป็นนายพลเปิดขึ้นสูงขึ้นไปแล้วนี่อานิสงส์ศีลคนประพฤติถูกศีลมันให้คุณอย่างนี้ร่ำรวยมั่งคั่งสมบูรณ์ได้และมีอีกคนหนึ่งมาจากเมืองจีนมีอายุ10 ขวบได้เงินมา10 บาทประพฤติรักษาศีล5ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ต่อมาก็ค้าขายมีโรงแรม500 ห้องแห่งหนึ่งสร้างมาอีก120 ห้องนี่ก็เพราะคนเป็นคนมีศีลมีพระรหัสอีกคนหนึ่งคนนี้เคยแปลธรรมบทมาศึกออกไปก็ไปปลูกกอไผ่ไม่ดื่มเหล้าเมาสุราเมื่อกอไผ่ออกหน่อมาก็ขายหน่อไผ่ต่อมาก็ปลูกสวนมะพร้าวปลูกมะนาวปลูกแตงเลยมีโรงแรมมีอะไรต่างๆมีฟาร์มเยอะนี่ก็เพราะความขยันนี่ก็เพราะความเป็นคนรู้จักสร้างชีวิตของตัวเองเพราะคนถือศีลมันก็สามารถจะเป็นได้อย่างนี้ดังนั้นอานิสงส์ของผู้ที่มีวินัยจึงชื่อว่าเป็นเหตุให้ถึงความสุขเจริญเป็นมงคลแห่งชีวิตของแต่ละบุคคลของแต่ละท่านอันนี้เรียกว่าอนาคารยวินัยตัวอย่างพระเถระรูปหนึ่งชื่อว่าปฐานิยเถระท่านกำลังนั่งฟังธรรมเรื่องข้อปฏิบัติอันเป็นวงแห่งพระอริยะอยู่ในเรือนเป็นที่ทำความเพียรใกล้ต้นกนิกาในขันธะเตรวิหารถูกงูพิษร้ายกัดท่านทราบแล้วก็มีจิตผ่องใสนั่งฟังแต่ธรรมอย่างเดียวกำลังพิจได้กล้าแข็งแล้วท่านพิจารณาศีลตั้งแต่วันบวชเป็นต้นมาจนกระทั่งถึงขณะนั้นมีความปีติโสมนัสเกิดขึ้นว่าเรามีศีลบริสุทธิ์อย่างนี้พิษงูร้ายกลับหายเข้าไปสู่พื้นดินพร้อมด้วยความเกิดขึ้นแห่งจิตเจตสิกถ้าเถระมีจิตแน่วแน่เป็นสมาธิดีเจริญวิปัสสนาจนได้มรรคผลนิพพานนี่แหละวินัยท่านมีวินัยก็เป็นปัจจัยให้ท่านได้มรรคในผลนิพพานได้มีพระเถระ2 รูปหนึ่งถูกโจรจับมัดไว้ด้วยเขาหญ้านางหลายเส้นแล้วให้นอนลงเพราะเกรงว่าท่านมาแล้วจะไปบอกแก่ใครๆท่านก็นอนนิ่งอยู่กับที่ตามที่เขามัดไว้เจริญวิปัสสนากรรมฐานตลอด7 วันได้สำเร็จเป็นพระอนาคามีมรณภาพณที่นั้นแล้วไปบังเกิดในพรหมโลกพระเถระอีกรูปหนึ่งเช่นกันโกเขามัดไว้โดยเขาหัวด้วนให้นอนอยู่ในดงในเกาะกัมพปณีเมื่อไฟป่าลุกลามมาก็ไม่ยอมเด็ดเขาหัวด้วนออกตั้งใจเจริญวิปัสสนากรรมฐานจนได้บรรลุมรรคผลนิพพานแล้วก็นิพพานณที่นั้นอันนี้ก็เพราะท่านมีศีลถึงตายก็ไปดีเพราะพระมหาติสสเถระนั้นได้เจริญอธิกกรรมฐานมาเป็นประจำวันหนึ่งท่านออกจากกีติยบรรพตไปสู่อนุราชบุรีเพื่อบิณฑบาตหญิงคนหนึ่งจะทะเลาะกับสามีแล้วเดินหนีไปสู่เรือนญาติแต่เช้าตรู่นางพบพระเถระระหว่างทางมีจิตวิปลาสจึงหัวเราะก้ากใหญ่พระเถระกำลังเดินทำกรรมฐานนึกว่านั่นเสียงอะไรจึงแลดูตามกระแสเสียงที่หัวเราะนั้นไปเห็นกระดูกฟันของนางเจริญอธิกสัญญาถือ
คือเอากระดูกเป็นอารมณ์กรรมฐานอธิกังปฏิปุลังอธิกังปฏิลังกระดูกเป็นของปฏิกูลน่าเกลียดยืนอยู่ตรงนั้นแหละได้บรรลุปฐมฌานทำปฐมฌานให้เป็นบาตแล้วเจริญวิปัสสนาจนได้เป็นพระอรหันต์ทั้งสามเรื่องนี้ที่เห็นว่าผู้มีวินัยดีย่อมเป็นมงคลนั้นสูงสุดทั้งภพนี้และภพหน้าพระวินัยจึงเป็นรากเหง้าเข้าโมนแห่งกุศลธรรมทั้งปวงดังนั้นท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายเราทั้งหลายควรจะได้พากันรักษาวินัยวินัยนี่สำคัญมากเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่25 เมษายนท่านก็ได้ประทานสังฆวาสธรรมก็คือวินัยนั่นแหละให้พากันรักษาสัจจะนี่ก็เป็นวินัยให้พากันรู้จักฝึกฝนตัวเองให้พากันรู้จักขันติธรรมะแล้วก็สัจจะจาคะเสียสละนี่ก็ใช่ของรัฐบาลก็มีค่านิยม5ประการล้วนแต่แนะนำให้คนตั้งอยู่ในความดีทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราทั้งหลายผู้ที่เป็นชาวพุทธมีใจบริสุทธิ์ก็ควรจะได้พากันถือประพฤติปฏิบัติในพรรษานี้ให้เคร่งครัดเกี่ยวกับเรื่องศีล5ก็ให้เคร่งครัดศีล8ก็ควรได้ประพฤติปฏิบัติไหว้พระสวดมนต์เจริญกรรมฐานก็ควรจะให้เป็นกิจวัตรของเราอยู่เพราะว่าการที่เราท่านทั้งหลายเกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนานี้ถือว่าเป็นบุญกุศลอันสำคัญยิ่งหาได้ยากมากก็สมควรแล้วที่เราทั้งหลายจะได้พากันไม่ประมาทเกิดมาชาติหนึ่งก็ควรจะได้เตรียมตัวก่อนตายไว้พร้อมคือว่าเราพ้นจากนรก457 ขุมแล้วเราพ้นจากเปรตและอสุรกายมาแล้วเราพ้นจากความเป็นสัตว์เดรัจฉานมาแล้วก็แสดงว่าเรานี่มีบุญมากเราได้มาเกิดเป็นมนุษย์แปลว่าผู้มีใจสูงเอาอะไรเป็นเครื่องวัดหนอเอาศีล5เอากุศลกรรมบท10นี้แหละเป็นเครื่องวัดกันถ้าหากว่าเราขาดศีลขาดธรรมแล้วเราก็เป็นคนมีใจต่ำพระพุทธเจ้าเห็นชอบเห็นดีด้วยจึงได้ยกย่องสรรเสริญว่ากิจโฉมนุษย์ปฏิลาโภการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์นี้ไม่ใช่ของหาได้ง่ายเป็นของหาได้ยากมากเราลองนึกดูให้ดีก็แล้วกันนรก457 ขุมเป็นเหมือนเรดาร์คอยดักคอยจับเราไว้เราก็พ้นมาได้นี่แสดงว่าบุญมากเปรตปากเท่าลูกเข็มมือเท่าใบตาลไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนจำพวกเราก็พ้นมาได้สัตว์เดรัจฉานหมูหมาเป็ดไก่กุ้งหอยปูปลาเยอะเราก็พ้นมาได้นี่แสดงว่าพวกเรามีบุญใช่ไหมเมื่อมีบุญแล้วก็ควรจะรักษาบุญของตัวไว้เหมือนเกลือรักษาความเค็มอย่าได้พากันประมาทเลยถ้าเราประมาทแล้วชีวิตของเรานี้จะเป็นอย่างไรเนาะถ้าเราไปเกิดเป็นเปรตตกนรกมันก็ทุกข์ยากลำบากไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายก็เหมือนกันไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานหมูหมาเป็ดไก่หมาขี้เลื่อนไปไหนเขาก็ไล่เตะไล่ตีไปไหนเขาก็ค้อนอิฐปลาพันดินปลานั้นไม่สะดวกสบายทางนั้นเนี่ยเราก็ควรจะได้พากันรักษาความเป็นมนุษย์ของเราให้มันคงเส้นคงวาต่อไปได้สูงขึ้นไปก็หาทางไปสวรรค์ไปมรรคผลนิพพานนั่นแหละเป็นดีที่สุดไม่ต้องถอยหลังลงคลองท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายอาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องมงคลภาสิทธิ์ติดไว้ที่ตัวถือติดไว้ที่ใจของท่านนั่นแหละสมควรแก่การเวลาแล้วจึงขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้มงคลเหล่านี้ท่านพระครูประหลัดพนมอัดเป็นเทปไว้นะท่านผู้ใดต้องการเป็นม้วนไปฟังไม่ต้องไปอ่านหนังสืออาตมาอ่านให้ฟังแล้วโยมก็นอนฟังสบายเลยนะหมดก็พลิกลับอ่านต่อไปมีพระไปเทศน์ถึงบ้านญาติโยมเลยสบายใจแล้วได้บุญได้กุศลบุญก็ได้ใส่ก็เต็มเราจะเจริญไปฟังไปเจริญกรรมฐานไปด้วยก็ได้ที่ไหนเราเข้าใจแล้วก็ได้ยินเนาะที่ไหนไม่เข้าใจจะฟังเอาเหตุเอาผลเอาธรรมะก็ฟังไปเงินดีทั้งนั้นแต่ไม่มีขาดทุนมิตรได้กำไรแสดงพระธรรมเทศนามาสมควรแก่การเวลาขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เทศนาประโยชน์สาเนในวาสารกันเป็นในสิ้นสุดยุติลงแห่งการแสดงพระธรรมเทศนานี้พระพุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาพแห่งคุณวสีรัตนตรัยอธิไสยบุญเยเขตของท่านผู้ใจบุญทั้งหลายยังอยู่เย็นเป็นสุขปราศจากทุกโศกโรคภัยเจริญด้วยอาภยศอายุวันนะสุขะพละพระที่พันธรรมสารสมบัติตลอดการเป็นนิจมีดวงจิตสถิตมั่นอยู่ในสัจธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ถึงสุขอันไพบูรณ์กล่าวคือมรรคผลนรพานด้วยกันทุกท่านเทอญ
ยะถาวะริวหาผู้ราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตตินังเตตนังอุปกัปปติอิจิตังปจิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉโตสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนัสโสยถามะนิโชติรโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันโตสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทิพายุโกภวะอาภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏฐันติอายุวันโนสุขังภะลัง